สังเกตบริเวณรอบๆนะครับไม่มีคนเลยฮะเพราะว่ามันอยู่ด้านบนของภูเขายอดภูเขานะฮะกว่าจะขึ้นมาได้มันก็เหนื่อยนะครับคนก็ไม่ค่อยขึ้นมากันแต่ถ้าขึ้นมาแล้วนะฮะรับรองว่าสวยงามครับใช่ไหมไม่รู้ครับไม่เคยมาด้วยครับตรงนี้จะเป็นภูผานะครับเป็นผาที่สามารถชมวิวได้นะฮะตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันถ้าเกิดผมไปทางนี้ดีกว่าฮะชี้ไปไหมครับฟาดมือขาดเลยที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นหยดน้ำนะครับที่ผมมาใส่เมื่อกี้นะครับไม่ใช่เหงื่อจริงนะฮะไม่ได้ร้อนเลยดูครับดูวิวสวยงามครับแต่ว่าตรงนี้ก็อันตรายนะครับใช้ความระมัดระวังนะฮะถ้ามาดูได้แต่ต้องใช้ความระมัดระวังในการยืนนะครับว่าเป็นหน้าผานะฮะสามารถหล่นลงไปได้นะครับอันตรายถึงชีวิตนะฮะข้างล่างเราก็จะเป็นน้ำตกเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะครับอีกสักครู่หนึ่งแล้วก็จะเป็นทางที่เราเข้ามานะครับทางหมู่บ้านเป็นถนนที่เราวิ่งเข้ามาจากตัวอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับเข้ามาที่ตำบลนาเรินนะฮะตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลนาเรินนะครับหมู่บ้านอะไรผมจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตให้รู้สึกจะมีคนเย็นสบายหายไปครับเดี๋ยวไปครับตอนนี้เราก็เดินเล่นบนยอดเขาที่มันเป็นทุ่งกว้างนะครับเดินเล่นอย่างสักพักแล้วก็ไปดูหน้าผากันเมื่อกี้นะครับนี้เราจะลงไปข้างล่างไปที่น้ำตกนะครับไปที่ปลายทางต้นเขาเรียกว่าปลายทางน้ำตกนะฮะปลายทางน้ำตกภูผาหลวงนะครับเราก็จะลงทางเดิมทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะเพราะว่ามีทางลงแค่ทางเดียวที่เป็นทางของนักท่องเที่ยวนะครับเราไม่รู้ว่ามีทางอื่นหรือเปล่าจริงๆน้องจ่าก็เก็บภาพไปเยอะครับเดี๋ยวจะไปดูภาพที่น้องจ่าเป็นคนถ่ายไว้นะครับที่อยู่ในวิดีโอเรานะฮะนะจ่าก็เดินนะครับขาลงมันจะเสี่ยงนิดนึงนะครับพี่กอล์ฟว่าจะเล่นน้ำนะครับแต่ยังไม่เล่นนะครับไหนว่าเตรียมชุดมาแล้วไม่ได้เตรียมไม่เล่นก็คือไม่ได้เตรียมมานะครับข้างล่างก็มีคนเล่นน้ำนะครับ